Namaste Kap. Hello everyone. I'm Andre and I'm sorry if this started a little bit late for some of you. My computer has been extremely slow this afternoon. I'll get it replaced one day. And this is episode 7 of a special class called Western Worldviews for Dhamma Propagators. It's the 7th out of 8, so we're almost at the end. Good morning, everyone. Thank you, Kajang. We're looking for Aj.Andre. She will be here. She will translate from English to Thai, ภาษาอังกฤษ to ภาษาไทย because I can't speak Thai much. พูดภาษาไทยนิดหน่อยเดียวครับ Welcome, Aj.Andre. Hi, hello ค่ะ Okay. Hi everyone ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่Western Worldview นะคะ EP นี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะก็จะเป็น EP ที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรียกว่าบุคคลนะคะที่ท่านประสบความสำเร็จในการนำความรู้ในพระพุทธศาสนานะคะไปเผยแพร่นะคะให้กับชาวต่างชาติเนี่ยได้รับรู้รับทราบนะคะเรียกว่าแต่ละท่านนะคะเป็นตัวแทนของหลายๆหน่วยงานนะคะหลายๆองค์กรที่อย่างที่ได้กล่าวไปในเบื้องต้นนะประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะในการแนะนำให้ชาวโลกนะคะได้เข้าถึงนะคะสันติภาพนะคะแล้วก็โดยเริ่มจากเข้าถึงสันติสุขภายในนะคะด้วยการทำสมาธิตามแนวทางขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะวันนี้อาจารย์อันเดรก็น่ารักมากๆนะคะท่านได้เตรียมข้อมูลนะคะโดยได้ไปสัมภาษณ์นะคะแต่ละท่านนะคะในแต่ละองค์กรนะคะแล้วก็นำองค์ความรู้นะคะและคำแนะนำจากท่านเหล่านั้นเนี่ยมาบอกเล่าสู่พวกเรากันค่ะโอเคค่ะก็ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นอยากรู้นะคะเช่นเดียวกันค่ะโอเคค่ะอาจารย์อันเดร I'm so ready ค่ะ thank you ค่ะ Okay, thank you, Aj.Andre. I'm just going to try to share the screen. It's a little bit slow. It's okay. Part 7. Part 7 already. Okay. Oh, it's moving around the screen. I'll try that one more time. It didn't work one time. Okay, Aj.Andre, can you see my screen? I can see ค่ะ yes Oh, thanks. It took long enough, didn't it? All right, this is Western Worldviews, Part 7. Insights from real Dhamma propagators. So this is kind of a special class, everyone in the audience, because it's not the same as the others. The others were the information that I learned from reading, but this is not my information. This is information from real Dhamma propagators. It's all their information. I interviewed them and got so much information, and then I had to condense it down a little bit for us to share. So I'm sorry if it's very wordy. Aj.Andre? โอเคนะคะอาจารย์อันเดรท่านก็ได้ไปสัมภาษณ์นะคะแต่ละบุคคลนะคะจากองค์กรที่สำคัญระดับโลกเลยนะคะแล้วก็นำมาประมวลรวมเป็นข้อมูลให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะคะว่าinsights นะคะคือความรู้หรือข้อมูลนะคะแบบละเอียดนะคะแบบเรียกว่าลึกซึ้งนะคะวงในนะคะจาก Real Dhamma Propagators
จาก Propagators คือผู้เผยแผ่นะคะธรรมะนะคะ real ที่แท้จริงเลยนะคะว่าท่านมีเคล็ดลับความสำเร็จอย่างไรค่ะ Okay. So here's some information about me, in case you haven't seen me before. I am a physiotherapist in New Zealand, and I graduated from the University of Otago. Now, I've been a physio for a long time, but also I've been an English language educator in Thailand. While there, I learned about Buddhism quite a bit. I ordained as a Buddhist monk in the I.J.Andre program, I.J.8, and I've been a meditation retreat participant and a trainee. And then I went on to even teach some meditation back at Otago, where I studied. And Aj.Andre, I'm sure you can introduce yourself. ขอบคุณค่ะ thank you so much ค่ะก็ประวัติของอาจารย์ออนเดรนะคะท่านก็เป็นนักกายภาพบำบัดนะคะที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะแล้วก็ยังมีใบประกาศนียบัตรนะคะจากสถาบันชั้นนำค่ะที่ทำให้ท่านสามารถที่จะสอนภาษาอังกฤษได้ทั่วโลกเลยนะคะท่านก็เรียนรู้นะคะในการเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถทำหน้าที่ได้หลากหลายเลยนะคะทั้งเป็นนักกายภาพด้วยแล้วก็เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษด้วยรวมถึงถ้าเกิดในด้านของพระพุทธศาสนาอาจารย์ออนเดรท่านก็เคยบวช I.8 แล้วนะคะที่วัดราชโอรสารามนะคะแล้วก็ได้ไปฝึกปฏิบัติธรรมนะคะที่ป้าแปร Meditation Village นะคะรวมถึงนะคะท่านก็ยังเป็น Editor นะคะเป็นผู้ที่ตรวจนะคะข่าวภาษาอังกฤษนะคะรวมถึง edit นะคะแก้ไขนะคะไทโปต่างๆนะคะของวารสารเอกสารทางพระพุทธศาสนาค่ะเรียกว่าทำหลากหลายมากๆแล้วท่านก็มีความรู้ทางพระพุทธศาสนามากๆเลยนะคะรวมถึงท่านก็เป็น meditation instructor เป็นอาจารย์สอนสมาธิให้กับ The Peace Club ของมหาวิทยาลัยโอทาโกด้วยค่ะเรียกว่าในส่วนตัวของท่านเองเนี่ยท่านก็มีความรู้มากมายนะคะและท่านก็ยังมีconnection กับบุคคลสำคัญที่เรากำลังจะเรียนรู้คำแนะนำในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในวันนี้ด้วยนะคะส่วนชัญญาเองนะคะ AKA หรืออาจารย์กระติกนะคะที่หลายๆท่านก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะก็จบคณะอักษรจุฬานะคะเอกภาษาอังกฤษโทวรรณคดีเปรียบเทียบค่ะก็เรียกว่าเรียนมาทางด้านมนุษยศาสตร์นะคะเรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะคะปริญญาโทนะคะก็ไปเรียนทางด้านการสอนภาษาอังกฤษนะคะคณะครุศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยลีดส์ค่ะเรียกว่าก็เรียนรู้เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะเกี่ยวกับมนุษย์นะคะโดยเน้นไปในเรื่องของพัฒนาการทางสมองนะคะในการพัฒนาความรู้ภาษาที่2นะคะส่วนประวัติการทำงานก็เป็นผู้แนะนำการศึกษาต่อนะคะเป็น education counselor นะคะแล้วก็เป็น private tutor นะคะเป็น Zoom host นะคะเป็นพิธีกรภาคภาษาอังกฤษให้กับหลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานค่ะรวมถึงในบางครั้งบางโอกาสก็ได้รับเชิญนะคะไปพูดคุยให้กำลังใจนะคะในหัวข้อต่างๆนะคะที่ 96.5 Thinking Radio ด้วยค่ะนอกจากนี้ก็ยังเป็นผู้ประสานงานนะคะในการปฏิบัติธรรมพิเศษที่ประเทศนิวซีแลนด์ของ The Peace Club ค่ะโอเคอันนี้ประวัติของตัวเองนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะโอเคค่ะ thank you ค่ะจอห์นอันเดร Thanks. So, there's already some scribbles on my PowerPoint. I'm going to ignore them for now. Yeah. Now, this is there's so much information. I'm dividing it into contents. Part 1, Introduction to the Propagators. Aj.Andre. ค่ะในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นการเข้าไปสู่การแนะนำนะคะของผู้ที่ทำหน้าที่เผยแผ่ค่ะ Part 2, How do they learn Western worldviews? แล้วท่านเหล่านั้นเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับมุมมองของชาวตะวันตกได้อย่างไร Part 3, What did they learn about Western worldviews that could affect propagation and meditation? นะคะแล้วท่านเหล่านั้นนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับมุมมองนะคะของชาวตะวันตกเนี่ยที่ส่งผลกระทบนะคะต่อการเผยแผ่และการทำสมาธิอะไรบ้างนะคะ Part 4, How do they overcome the differences to teach Dhamma? นะคะแล้วท่านนะคะ
เอาชนะนะคะ overcome เอาชนะนะคะ the differences ความแตกต่างนะคะในมุมมองที่หลากหลายนั้นเนี่ยนะคะเพื่อสอนธรรมะได้อย่างไร How do they overcome the differences to teach meditation? แล้วท่านสามารถที่จะเอาชนะความแตกต่างนะคะก้าวข้ามนะคะความแตกต่างเพื่อที่จะสอนสมาธิได้อย่างไรค่ะ And part 6 is the conclusion. แล้วก็บทสรุปนะคะในพาร์ทที่ 6 ค่ะ All right. And cursor's gone. I've lost control of my presentation. It's okay. Here we go. So that's the contents. Part 1, the international propagators. Oh, it looks like I'm going to have to get rid of the It's scribbles. okay. Part You 1, know international propagators. Venerable Burin, Venerable John, Venerable Nick, and Upasika Ni. Wow yes นะคะสำหรับส่วนที่1นะคะเราก็จะมาเรียนรู้นะคะมารู้จักกับpropagators นะคะท่านผู้ที่ทำหน้าที่เผยแผ่นะคะความรู้ทางพระพุทธศาสนาให้กับชาวโลกนะคะให้กับชุมชนโลกนะคะต่างประเทศเลยนะคะคนต่างประเทศนะคะมีท่านใดบ้างนะคะก็มีพระอาจารย์บุรินทร์นะคะพระอาจารย์จร I'm going to introduce each of them พระ individually. อาจารย์นิกแล้วก็อุบาสิกานีค่ะ yes But I've put them in different colors so that when you see text on the screen, the color of the text relates to the color here, relates to the different propagators. So Venerable Burin's words and ideas will be in black, Venerable John's will be in green, Venerable Nick's will be in blue, and Upasika Ni's will be in red. I see นะคะ So we introduce the propagators one by one. Venerable Monk Burin. He is the director of the Middle Way Meditation Institute, MMI, a global non-profit organization. Aj.Andre. ค่ะพระอาจารย์รูปแรกนะคะคือพระอาจารย์บุรินทร์นะคะท่านเป็นDirector นะคะผู้อำนวยการของสถาบันสมาธิทางสายกลางนะคะหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ The Middle Way Meditation Institute หรือ MMI นะคะซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะที่มีชื่อเสียงระดับโลกค่ะAnd Monk Burin likes to bridge Eastern wisdom and Western science. นะคะท่าน bridge นะคะคือเชื่อมนะคะภูมิปัญญานะคะแบบตะวันออกนะคะแล้วก็วิทยาศาสตร์แบบตะวันตกเข้าด้วยกันค่ะ And he promotes inner peace education for world peace. แล้วท่านนะคะมีโปรเจกต์นะคะหรือโครงการหลักก็คือในการที่จะแนะนำให้ชาวโลกได้รู้จักกับinner peace education นะคะคือการศึกษานะคะคือความรู้เพื่อเข้าถึงสันติสุขภายในนะคะเพื่อสร้างสันติภาพโลกค่ะ And he's based in New York, United States. It's a Western country. yes Very important one. yeah it's like the center like epicenter in the world so นะคะ MMI นะคะสถาบันสมาธิทางสายกลางนี้นะคะตั้งอยู่ที่นครนะคะนิวยอร์กนะคะประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ Thank you, Aj.Andre. And next we have Venerable Monk John Paramai Nisaro. He's a meditation instructor at Dhamma Temple. Okay. And he had a PhD in Norway in 2003. Norway, we're going to hear about that again soon. He ordained in 2008 and he's taught meditation in at least 70 countries. Aj.Andre. ค่ะพระอาจารย์รูปที่2นะคะคือพระอาจารย์จรหลวงพี่จรนะคะปรมัยฐานิสโรค่ะท่านเป็นพระอาจารย์ที่สอนสมาธินะคะที่วัดพระธรรมกายนะคะแล้วก็ท่านก็ยังมาจากนะคะบุคคลผู้มีความรู้นะคะทางด้านวิศวะนะคะแต่ว่าท่านก็
ได้นำความรู้ของท่านเนี่ยมาสร้างคุณประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนามากมายเลยนะคะจากความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ของท่านนะคะแล้วก็ท่านได้ปริญญาเอกนะคะที่ประเทศนอร์เวย์นะคะในปี 2003 แล้วก็ท่านก็บวชในปี 2008 แล้วก็สอนสมาธินะคะมาหลากหลายประเทศมากๆเลยค่ะในนี้อาจารย์เรย์รวบรวมมา70ประเทศค่ะ Thank you, Ajahn Chanya. And our third monk we have is Venerable Nick Kyo Mahawong. He's a YouTuber teaching monk. And as you can see, he has 264,000 subscribers last time I checked. Ajahn Chanya? ค่ะพระอาจารย์รูปที่3นะคะคือพระอาจารย์นิกนะคะท่านเป็นยูทูบเบอร์ teaching monk นะคะหลายๆท่านอาจจะ follow หลวงพี่นิกอยู่นะคะท่านมีchannel YouTube ของตัวเองนะคะซึ่งท่านน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าท่านเคยทำนะคะทำงานทางด้านเป็น therapist นะคะเป็นผู้บำบัดนะคะในเรื่องของครอบครัวนะคะและตอนนี้ท่านก็นำความรู้เกี่ยวกับการเยียวยาผู้คนนะคะรวมถึงการส่งเสริมสุขภาพจิตนะคะของผู้คนทั่วโลกเลยค่ะ Thanks, Ajahn Chanya. He's based in Thailand, you see, but because of YouTube, he can propagate to the world. ใช่ค่ะท่านอยู่ที่ประเทศไทยนะคะตอนนี้นะคะท่านเติบโตแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะแต่ว่าตอนนี้ท่านอยู่ที่ประเทศไทยนะคะแต่ด้วยเทคโนโลยีนะคะแล้วก็ความสามารถมากๆของท่านเนี่ยท่านก็สามารถช่วยเหลือนะคะมนุษยชาติทั่วโลกนะคะผ่าน YouTube Channel ของท่านนะคะที่ให้ผู้คนเนี่ยได้รู้จักเกี่ยวกับการทำสมาธิเพื่อเยียวยาตัวเองนะคะเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองและครอบครัวแล้วก็ธรรมชาติต่างๆนะคะรวมถึงท่านก็ยังเป็นผู้ที่สนับสนุนนะคะโครงการบวชในประเทศไทยด้วยค่ะ Thanks, Chanya. And we have Prani Ruang Malai. We call her Ni. Is that the correct pronunciation, Ajahn Chanya? I suppose yes. Okay,นะคะI know her personally. Yeah. She's a meditation trainer at the Meditation Center of Chicago, and she organizes youth camps and meditation programs. She's the founder and president of the Meditation Club at Wright College, 2017. She got a lot done. Ajahn Chanya? ค่ะวสิกานีนะคะปราณีนะคะเป็นผู้สอนสมาธินะคะอยู่ที่ศูนย์สอนสมาธินะคะ Meditation Center นะคะศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะที่เมืองชิคาโกสหรัฐอเมริกานะคะประสบการณ์นะคะของพี่นีเนี่ยมากมายเลยนะคะอุบาสิกาเนาะหลายๆท่านคงจะทราบว่าก็คือผู้ที่รักษาศีล8นะคะประทับใจท่านเป็นการส่วนตัวเพราะว่าท่านเป็นผู้หญิงด้วยนะคะแต่ว่าความสามารถของพี่นีเนี่ยมากมายหลากหลายเลยนะคะท่านน่ะจัดแคมป์เยาวชนนะคะแล้วก็การฝึกอบรมสมาธิต่างๆนะคะรวมถึงเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นประธานของชมรมสมาธิที่ Wright College นะคะที่วิทยาลัย Wright ในปี 2017 ด้วยค่ะ Thanks, Ajahn Chanya. That's the Propagators. Amazing. How do the propagators learn about Westerners' worldviews? That's one of the questions I ask all of them. Ajahn Chanya? ค่ะพาร์ทที่2นะคะคือผู้เผยแผ่ธรรมะนะคะหรือนำคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะทั้ง4ท่านนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับมุมมองของชาวตะวันตกนะคะ how อย่างไรค่ะค่ะอาจารย์เรคะcan I just like pop out for a little bit and maybe you can I don't know talk about something I would like to add more light to my screen so it would take maybe about like 3 to 5 minutes so you can just like talk about your experiences with each of them and I will summarize that and give the information to the audiences later
Okay, Ajahn Chanya, whatever it takes to get the light. Yeah, could you please share with us your personal experience and opinions, or like the good feelings and like that you have for each of the propagator, please? Thank you. Well, first of all, for all of these propagators, I appreciate what they're doing for the world, and I think that they are brave individuals because they are going out there and talking to people who are very different views, and it can, for me, that would be a scary thing to do, but they do it. They know that it's right. They know that Buddhism has Dhamma that is universal, which means it's for all humans, all people, and they have to find a way to do it, you see. Just like Venerable Burin says, bridging Eastern wisdom and Western science. And Venerable Nick, bridging mental health and spiritual health. They're trying to link one thing to another thing to make something more complete and more whole. As for my relationship with all of them, I have helped Monk Burin and Monk John Paramai and me with a few jobs here and there, a bit of editing, a bit of translating, and even being a bit of a host for some Dhamma talks and meditation talks. And just some additional information. He's based in Chicago, Illinois. Ajahn Chanya. I'm back. Thank you. More light. Excellent. All right, we need to move on, or else we will not finish today. How do the propagators learn about Westerners' worldviews? So here's a quotation I need. The characteristics of Westerners come from their philosophies and life experiences. Okay, two things together. Ajahn Chanya. นะคะก็ในมุมมองนะคะของอุบาสิกานีนะคะพี่นีนะคะ characteristics นะคะคือคุณสมบัติคุณลักษณะของชาวตะวันตกเนี่ยก็มาจากเขาเรียกว่าปรัชญานะคะแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตที่พวกเขามีค่ะ And that's similar, if you notice, to what you might have learned in lesson 1 if you're paying attention. Our worldviews are shaped by our experiences and our philosophies. Ajahn Chanya. นะคะซึ่งก็เหมือนกับที่อาจารย์อันเดรได้สอนไปในเอพิโซดแรกนะคะว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ชีวิตแล้วก็มุมมองต่อโลกใบนี้และผู้คนนะคะแตกต่างกันไปนะคะ All right, so that's just a connection I made to a previous lesson, but I'm going to hold off on making any connections from now on. It's up to you to make some connections if you were paying attention, if you remember. Let's keep reading. So Ni learned American views via internet. Ajahn Chanya. โอเคพี่นีนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับมุมมองของชาวอเมริกันหรือมุมมองแบบอเมริกันเนี่ยนะคะผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะอันนี้น่าสนใจมากนะคะแสดงว่า it's like self study right คะอาจารย์อันเดร Yes, and there's more. Movies. ภาพยนตร์ Books. หนังสือ Talking with college students. พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะนักศึกษา Studying Western psychology. นะคะแล้วก็การเรียนเกี่ยวกับจิตวิทยาของชาวตะวันตกค่ะ Studying Western philosophy. ค่ะแล้วก็รวมถึงการเรียนรู้นะคะ philosophy คือหลักปรัชญานะคะของชาวตะวันตกหรือแบบตะวันตกด้วยค่ะ Great.
LP Nick, he grew up in California since age 5. โอเคนะคะของหลวงพี่นิกเนี่ยท่านเติบโตนะคะในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะสหรัฐอเมริกาตั้งแต่อายุ5 ขวบค่ะ He gained direct experience of issues that he and locals struggled with. นะคะท่านก็มีเรียกว่าได้รับประสบการณ์ตรงนะคะของประเด็นแล้วก็ปัญหาต่างๆที่ท่านแล้วก็ชาวท้องถิ่นนะคะได้ struggle ได้ต้องเรียกว่าต้องเผชิญอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของท่านเลยค่ะ And later, his lens of psychology let him understand the issues of the West. แล้วก็ภายหลังนะคะ lens of psychology นะคะจิตวิทยานะคะโอเคจิตวิทยาโอเคจิตวิทยานะคะมุมมองผ่านเลนคือเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิทยานะคะทำให้ท่านเข้าใจนะคะปัญหาของชาวตะวันตกมากขึ้นอาจารย์ Andre คะ could you please go back to the page before this one I'm not sure if I translated correctly oh okay yes นะคะขออนุญาตย้อนกลับไปที่หน้านี้นะคะสกรีนหน้านี้นะคะอุปสิกาพี่นีนะคะเรียนรู้ทั้ง both Western psychology and philosophy okay I just want to make sure that I translated correctly นะคะพี่นีนะคะเรียนรู้นะคะทั้ง psychology คือหลักจิตวิทยารวมถึง philosophy คือหลักปรัชญานะคะแบบชาวตะวันตกก็เลยทำให้เข้าใจนะคะวิธีคิดนะคะของชาวตะวันตกมากขึ้นค่ะโอเคค่ะ thank you ค่ะอาจารย์ Andre Thanks Aj.Andre for your attention to detail. And Luang Pi Burin, his initial dream was to be a CNN journalist. ว้าวโอเคนะคะหลวงพี่บุรินทร์นะคะความฝันดั้งเดิมของท่านเนี่ยท่านอยากเป็นผู้สื่อข่าว CNN ค่ะ And that means he has had college experience learning about international worldviews. ค่ะนั่นหมายความว่าท่านมีประสบการณ์สมัยเรียนมหาวิทยาลัยนะคะท่านจบที่คณะวารสารนะคะวารสารศาสตร์นะคะจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะเรียกว่าเรียนมาทางด้านสื่อสารมวลชนโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็มีประสบการณ์นะคะในช่วงเรียนมหาวิทยาลัยนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับมุมมองของชาวโลกของทั่วโลกอยู่แล้วค่ะBut now he learns the most by reading and talking to people. นะคะและตอนนี้นะคะท่านก็เรียนรู้มากที่สุดผ่านการอ่านนะคะการอ่านหนังสือแล้วก็การพูดคุยกับผู้คนค่ะ And does anyone recognize this book? East Meets West. ท่านใดเคยอ่านหนังสือเล่มนี้บ้างค่ะ Let's learn a bit more about it. West yes Luang Pi John was involved. So the Norwegians in particular asked him many tricky questions about Buddhism. Norwegians are people from Norway, and Norway is a very Western country. Aj.Andre? ค่ะนะคะท่านใดนะคะที่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะสามารถที่จะเล่าสู่กันฟังได้นะคะหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า East Meets West ตะวันออกพบตะวันตกอ่านแปลตรงตัวเลยนะคะหลวงพี่จรท่านมีส่วนร่วมในการproduce ในการผลิตหนังสือเล่มนี้นะคะในการก่อกำเนิดหนังสือเล่มนี้นะคะซึ่งจะเป็นหนังสือที่มีชาวนอร์เวย์เนาะคือ Norwegians นะคะนักข่าวนะคะถามท่านหลายๆคำถามเลยนะคะเกี่ยวกับศาสนาพุทธค่ะก็เรียกว่าเป็นเล่มหนึ่งที่ถ้าท่านใดอยากรู้เกี่ยวกับมุมมองของชาวตะวันตกโดยเฉพาะในแถบสแกนดิเนเวียนะคะก็ลองหาเล่มนี้มาอ่านได้ค่ะ So just to repeat, he learned about their worldviews when they asked him tricky questions. เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับมุมมองของชาวตะวันตกนะคะผ่านการโดนตั้งคำถามจากชาวตะวันตกเองเลยค่ะ And Norwegian TV interviewed Luang Pi Kamachio in person
and Lumpy John assisted in this process. นะคะแล้วก็มีนะคะสถานีโทรทัศน์นะคะของนอร์เวย์นะคะก็ได้สัมภาษณ์นะคะเป็นผู้สื่อข่าวนะคะสัมภาษณ์หลวงพ่อธรรมชโยนะคะเป็นการส่วนตัวเลยนะคะส่วนบุคคลเลยค่ะ And the resulting book, East Meets West, is a good source for propagators. นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตผลคือหนังสือ East Meets West เล่มนี้นะคะเรียกว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะนำธรรมะไปเผยแผ่ให้กับชาวโลกนะคะถ้าอยากรู้มุมมองนะคะของชาวตะวันตกนะคะมากขึ้นก็อ่านเล่มนี้ได้ค่ะเป็น good source นะคะเป็นแหล่งความรู้ที่ดียอดเยี่ยมเลยนะคะแหล่งหนึ่งเลยค่ะ So think about it. The book was made for Westerners to learn about Eastern wisdom, but it's useful for propagators to learn about Western worldviews and how to propagate. Aj.Andre? Yeah, I think it's like they both learn from each other, right? The Yes, East learn right. from the West and the West learn from the East as well นะคะเรียกว่าเล่มนี้นะคะก็ทำให้ชาวตะวันออกอย่างพวกเราเนี่ยเข้าใจชาวตะวันตกมากขึ้นเนาะอย่างที่บอกนะคะเหมือนที่หลวงพี่จอนท่านก็เรียนรู้ผ่านการโดนตั้งคำถามเนาะนะคะแล้วก็ชาวตะวันตกเขาก็เรียนรู้นะคะมุมมองแบบชาวตะวันออกของเรานะคะผ่านการตอบคำถามเช่นกันเรียกว่าเล่มนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะอยากให้ติดตามกันค่ะไปหาอ่านกันนะคะ So that means if you haven't read it yet, maybe you should read it. Aj.Andre? นะคะควรจะไปหาอ่านค่ะอาจารย์อันเดรก็เรียกว่า recommend นะคะแนะนำนะคะอีกเสียงหนึ่งเลยนะคะพวกเรายืนยันค่ะชัญญาก็มี1 เล่มที่บ้านค่ะ Okay. And Lumpy John also helped make a show called Google with Monks. And people asked the monks questions. And the questions were all the same kind. Western people asked Western people questions. And that's another way that he learned Western worldviews, similar to the Norwegians asking them tricky questions. Aj.Andre? Okay, so he went to this show and then Western people also ask him questions. The show was all about Westerners asking monks questions, as if the monks would Google. Was it real time? I'm not sure if it was real time, but it was definitely a show, a production. Wow. So basically, LP John went to this show and then the Norwegian Not necessarily Norwegian, could all be different like kinds of people. international Western. Yeah. Okay. Ask him questions. Yeah. Wow. Okay. ท่านก็ไปออกรายการนะคะหลวงพี่จอนท่านไปออกรายการ Google with Monks นะคะแล้วก็ในรายการเนี่ยก็คือชาวตะวันตกนะคะก็จะส่งคำถามเข้าไปถามพระอาจารย์นะคะ Thanks, Aj.Andre. So, part 3. What did the propagators learn about Western worldviews that could affect propagation and meditation? นะคะสิ่งที่นะคะท่านผู้เผยแผ่นะคะผู้เผยแผ่ธรรมะนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับมุมมองของชาวตะวันตกนะคะหรือมุมมองแบบตะวันตกเนี่ยที่มีผลกระทบนะคะต่อการเผยแผ่แล้วก็การทำสมาธิมีอะไรบ้างที่ท่านเหล่านี้ได้เรียนรู้นะคะ That's where things get interesting. So, differences between Thai Buddhist and Western worldviews. Wow. Aj.Andre? Interesting. โอเคความแตกต่างระหว่างความรู้นะคะของศาสนาพุทธแบบไทยๆเราแล้วก็มุมมองของชาวตะวันตกคืออะไรบ้างมีอะไรบ้าง Remember, this is not my view. We already talked about my views from what I read. These are all propagator views. Aj.Andre? ค่ะ แล้วนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ท่านผู้เผยแผ่ธรรมะนะคะที่ทั้ง4ท่านเนี่ยได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างศาสนาพุทธแบบไทยๆเรานะคะแล้วก็มุมมองของชาวตะวันตกค่ะ Okay.
So here's a quotation. The West is more individualist versus the East, which is collective based. From yes ค่ะนะคะชาวตะวันตกเนี่ยมีความ individualist คือมีความเป็นปัจเจกบุคคลเนาะมากกว่านะคะถ้าเกิดเมื่อ versus คือเมื่อเทียบกับชาวตะวันออกแล้วซึ่งมีความเป็นกลุ่มก้อนมากกว่าทำอะไรเป็นกลุ่มฟังเสียงคนส่วนใหญ่อะไรแบบนั้นนะคะเป็นทำอะไรก็ทำด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้คือความแตกต่างนี้จากหลวงพี่นิกค่ะLumpy Nick also says Westerners focus on themselves and the problems of their daily lives. และก็ชาวตะวันตกนะคะจะเน้นนะคะไปที่ตัวเองนะคะแล้วก็ปัญหาที่พวกเขาประสบในชีวิตประจำวันค่ะ They want solutions to current problems. พวกเขาต้องการแก้ปัญหานะคะต่อปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาปัจจุบันขณะของเขา They are less worried about the long term, such as the next life. พวกเขาเนี่ยกังวลless คือน้อยลงไปอ่ะคือไม่มากเท่ากับสิ่งที่เขาเผชิญอยู่นะคะคือเขาสนใจเรื่องของระยะยาวนะคะปัญหาระยะยาวหรือว่าประเด็นระยะยาวอย่างเรื่องของชาติหน้าอะไรแบบนี้เนี่ยน้อยกว่าเยอะเลยเขาไม่ได้กังวลไม่ได้โฟกัสตรงนั้นค่ะ However, Westerners were more serious about the environment and equality than Thai people. This is from Monk Barin. นะคะโอเคนะคะอย่างไรก็ตามชาวตะวันตกเนี่ยให้ความสนใจนะคะหรือว่าจริงจังเนาะจริงจังเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะความยุติธรรมความเสมอภาค equality คือความยุติธรรมความเท่าเทียมนะคะมากกว่าคนไทยค่ะ Okay. More differences. Here's a quotation from Lumpy John. So what blocks Westerners from moving forward is understanding life goals. People are not aware of what the something else is. I'll explain that next. Aj.Andre? โอเคสิ่งที่นะคะ blocks นะคะปิดชาวตะวันตกจากการเดินก้าวหน้าต่อไปนะคะก็คือการเข้าใจเป้าหมายชีวิตนะคะ moving forward คือเหมือนกับการใช้ชีวิตเดินไปข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่หยุดยั้งหรือบล็อกพวกเขาเนี่ยจากการก้าวเดินไปข้างหน้าเนี่ยก็คือความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายชีวิต life goals นะคะผู้คนเนี่ยไม่รู้ว่าบางสิ่งนั้นนะมันคืออะไรsomething else นี่จากหลวงพี่จอ So I put a diagram here to understand what it means. So this is an example of Western life goals. Life goals: to be happy, family, yes, career, yes, house, yes. But they feel like something is missing, something else, but they don't know what it is. So it's like something else that's like something is missing. It's like yes. It's like a hole in the mind. It's like that's right. So Monkey John saying that they don't fully understand life goals in the sense that that Thai Buddhism does. โอเคนะคะก็คือว่าชาวตะวันตกเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับ career อาชีพการงาน yes ใช่ family ครอบครัว yes ใช่นะคะ house เรื่องของบ้านทรัพย์สินต่างๆ yes แต่ว่าอีกหนึ่งห้องของหัวใจหรือเปล่านะเปรียบเทียบนะคะมันมีอะไรบางอย่างที่หายไปอ่ะมันคืออะไรนะคะเพื่อที่จะมีความสุขเนี่ยมันมีบางอย่างที่หายไปอีกช่องหนึ่งอ่ะyeah. That's the difference between Thai and Western worldviews. Now, what about diversity of thought among Westerners? So that's different. Even though they're all Westerners, they might have different thoughts. Aj.Andre?
นะคะ diversity คือความแตกต่างหลากหลายของความคิดนะคะในท่ามกลางของชาวตะวันตกด้วยกันเองเนี่ยเขาก็มีความคิดที่หลากหลายนะคะไม่ใช่ว่าชาวตะวันตกจะคิดเห็นเหมือนกันทั้งหมดเนาะเราก็เรียนกันมาว่าก็มีแนวความคิดหลายๆแบบก็เหมือนคนไทยเรานะคะที่ก็มีแนวความคิดหลายๆแบบเช่นเดียวกันค่ะ So what's that? A salad bowl. Westerners have a big variety of opinions, like a salad bowl, together but different. I love this analogy. Yes. Okay. จากพี่อุปสิกาปราณีนะคะชาวตะวันตกเนี่ยมี variety มีความหลากหลายแบบ big เลยหลากหลายทางความคิดเห็นเนี่ยนะคะมากๆเลยขนาดใหญ่เลยก็คือมีความเห็นแตกต่างกันมากๆเลยนะคะเหมือนชามสลัดนะคะคือรวมอยู่ด้วยกันแหละแต่แตกต่างนะคะเพราะว่าในชามสลัดเนี่ยก็จะมีผักผลไม้นะคะธัญพืชที่แตกต่างหลากหลายมารวมอยู่ด้วยกันค่ะ Here's another quotation. The same language but different ways of thinking, even when they're from the same country. Mike Burin. นะคะจากหลวงพี่บุรินทร์นะคะมีคือชาวตะวันตกเนี่ยมีภาษาเดียวกันเนาะแต่ก็มีวิธีคิดที่แตกต่างกันไปนะคะแม้ว่าเขาจะมาจากประเทศเดียวกันก็ตาม Okay. And here's some particular observations from Monk Burin. Science-based learners and spiritual-based learners. Aj.Andre? ค่ะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นความรู้ที่ได้มาจากการสังเกตนะคะของหลวงพี่บุรินทร์นะคะหรือมังบุรินทร์นะคะคือจะมีผู้เรียนรู้นะคะที่มีพื้นฐานแนวความคิดแบบวิทยาศาสตร์กับผู้เรียนรู้หรือนักเรียนรู้ที่มีพื้นฐานเนี่ยมาจากทางด้านจิตวิญญาณนะคะโอเค So Monk Burin sees that science-based learners accept logic well, but spiritual-based learners can accept things that have no logic. นะคะคือถ้าเป็นผู้เรียนรู้หรือนักเรียนนะคะที่มีแนวความคิดแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะเชื่อในเรื่องของถ้าแบบวิทยาศาสตร์เนาะจะเชื่อในลอจิกนะคะคือหลักตรรกะเหตุและผลเนี่ยอย่างมากๆเลยแต่ว่าถ้าเป็นทางspiritual เนี่ยทางจิตวิญญาณเนี่ยหรือเรียกว่าถ้าภาษาบ้านเราอาจจะบอกว่าผู้ที่มีแนวความเชื่อแบบศรัทธาจริตเนาะแบบว่าเชื่อทางจิตวิญญาณเนี่ยเขาก็จะเชื่อและยอมรับในสิ่งต่างๆที่อาจจะไม่ได้มีตรรกะมีเหตุผลรองรับแบบนั้นSo the science-based learners want things to be quantified in terms of the brain, and quantified is sort of measured or discovered physically. You know, see it with a microscope, see it with a X-ray or a scan, or something that measures brain waves. But spiritual-based learners are open to things that can't be quantified. They don't need something to be proven by science. Aj.Andre? ค่ะถ้าเป็นนักเรียนนะที่มีแนวความคิดแบบวิทยาศาสตร์นะคะก็ต้องการให้สิ่งต่างๆเนี่ยมีการมีมาตรวัดนะมีการพิสูจน์นะคะในเรียกว่าในเหมือนกับว่าในแบบที่เหมือนกับว่าสมองคิดวิเคราะห์ออกมาแล้วคือสามารถจับต้องได้มีผลการวิจัยมีผลการทางวิทยาศาสตร์รองรับนะคะใช้สมองเนี่ยในการคิดวิเคราะห์คำนวณต่างๆแล้วก็สามารถที่จะวัดข้อมูลข้อเท็จจริงออกมาได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นทางจิตวิญญาณเนี่ยก็คือยอมรับหรือเปิดกว้างกับสิ่งต่างๆที่อาจจะเหมือนกับพิสูจน์ไม่ได้หรือว่านับจำนวนไม่ได้หรือจับต้องไม่ได้แบบนั้นนะคะ If Dhamma goes beyond science, science-based learners have a hard time understanding it. But spiritual-based learners, they're open to things that can only be seen through practice. Aj.Andre?
You don't have to elaborate too much. I've got more. Okay, thank you ค่ะ what is practice here Oh, actually doing, like actually meditating or actually focusing on something else mentally. นะคะถ้าเกิดเป็นผู้เรียนรู้นะคะหรือนักเรียนที่แบบวิทยาศาสตร์เนาะเหมือนคล้ายๆสายวิทย์สายศิลป์อย่างนี้เนาะถ้าสายวิทย์เนี่ยนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าถ้าธรรมะเนี่ยดูมีคำอธิบายในเรื่องที่มันเหนือกว่าที่วิทยาศาสตร์ไปถึงเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกอาจจะไม่เชื่อพูดง่ายๆนะคะเพราะเขาเชื่อวิทยาศาสตร์แล้วก็สิ่งที่จับต้องได้มากกว่านะมี Got some examples. Yeah. รับรองอะไรแบบนั้นแต่ว่าถ้าเป็นทางสายจิตวิญญาณเนี่ยเขาก็จะเปิดกว้างสิ่งต่างๆที่สามารถที่จะเห็นได้นะคะผ่านการปฏิบัติซ้ำๆนะคะอย่างเช่นอาจจะเชื่อว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมในระยะเวลาที่มากพอแล้วก็ใจละเอียดลึกซึ้งมากพอเนี่ยก็สามารถจะไปเห็นสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้ได้อันนี้คือเขาจะเชื่อแต่ว่าถ้าเกิดทางสายวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะไม่เชื่อนะคะ So Mangparin introduced a term, invisible Dhamma, mental impurities, enlightenment, greed, and hatred. โอเคธรรมะที่มองไม่เห็นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของความไม่บริสุทธิ์ของจิตนะคะการตรัสรู้ธรรมความโลภความเกลียดแบบนั้นโอเค Invisible Dhamma can't be seen by science. It's beyond science. นะคะ So therefore, see the question mark? Science-based learners have trouble, but spiritual-based learners, it's easy. So Dhamma here means like truth, like anything the monk can teach. นะคะโอเคit's like topic of Dhamma you mean Yeah. โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวข้อธรรมะที่อาจจะพูดถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยนะคะก็ถ้าเกิดเป็นผู้ที่เชื่อในแนววิทยาศาสตร์ก็อาจจะยากที่จะยอมรับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นทางจิตวิญญาณเนี่ยก็จะเชื่ออยู่แล้วว่ามีเรื่องของกิเลสเรื่องของการตรัสรู้ธรรมอะไรแบบเนี้ยคือเป็นเรื่องที่ทางสายจิตวิญญาณเนี่ยเขาเชื่อว่ามีจริงแบบนั้นค่ะ Thanks, Aj.Andre. So let's talk about meditation. How do Westerners see meditation? Aj.Andre. ค่ะแล้วชาวตะวันตกนะคะมองเห็นหมายความว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำสมาธิอย่างไรบ้าง So Lumpy John and me agree that most Westerners see meditation as a tool to gain simple benefits. Aj.Andre. ค่ะหลวงพี่จรนะคะแล้วก็อุบาสิกาพี่นีนะคะเห็นพ้องต้องกันว่าชาวตะวันตกส่วนมากเนี่ยเห็นว่าการทำสมาธินั้นเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่จะเข้าถึงคุณประโยชน์นะคะแบบง่ายๆเลยนะคะแบบคุณประโยชน์พื้นฐานเลยคุณประโยชน์พื้นฐานคืออะไรก็คือ be happier มีความสุข Be happier. ขึ้นReduce stress, burnout, and anxiety.Help with physical problems like pains. ช่วยลดความเครียดนะคะความเหนื่อยล้าแล้วก็ความวิตกกังวลแล้วก็ช่วยในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะปัญหาทางกายภาพอย่างเช่นความเจ็บปวดต่างๆ Thanks, Aj.Andre. Ni has some additional observations on meditation views. Aj.Andre.ค่ะแล้วก็จากอุบาสิกานะคะพี่นีนะคะมีข้อสังเกตเกี่ยวกับมุมมองของการทำสมาธินะคะ She says, although Westerners are curious and motivated to improve their well-being, that's a positive. แม้ว่าชาวตะวันตกนะคะจะมีความสนใจใคร่รู้นะคะแล้วก็รู้สึก motivated รู้สึก
ตื่นเต้นรู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาปรับปรุงนะคะคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาแต่ They expect meditation is just like taking a pill. Taking a pill is easy, right? Aj.Andre? Yep. And they expect too much too soon. They may want a life transformation in one retreat. Whereas Thai people can make slow progress but still keep faith. ค่ะนะคะก็อันนี้น่าสนใจมาก This is very interesting. Okay. คือชาวตะวันตกเนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าเขาก็มีความสนใจใคร่รู้คือ curious แล้วก็ motivated คือมีแรงกระตุ้นมีแรงบันดาลใจนะคะที่จะพัฒนาปรับปรุงนะคะ well-being นะคะคุณภาพชีวิตหรือว่า well-being คือเหมือนกับสุขภาพของเขาเนี่ยองค์รวมเนี่ยแต่ว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่า expect คาดว่าการทำสมาธิเนี่ยเหมือนกับการกินยานะคะก็คือเขาคาดหวังว่าผลลัพธ์จะต้องเกิดขึ้นอย่างเร็วเนาะต้องการการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยในการไปปฏิบัติธรรมแค่ครั้งเดียวนะคะในขณะที่คนไทยเนี่ยสามารถที่จะทำไปเรื่อยๆนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆหรือมีพัฒนาการไปเรื่อยๆนะอาจจะช้าแต่ว่าสามารถที่จะรักษาศรัทธานะคะได้อย่างยาวกว่าOkay. And Monk Burin's observation of the two groups we just mentioned before, Aj.Andre? แล้วก็อันนี้เป็นข้อสังเกตของพระอาจารย์บุรินทร์นะคะหลวงพี่บุรินทร์นะคะมี2กลุ่ม about meditation. นะ So the scientific minded and the spiritual minded. So the scientific minded can be questioning, skeptical. Aj.Andre? ก็ถ้าเกิด2กลุ่มนะคะของผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะถ้าพื้นฐานเดิมเป็นผู้ที่มีจิตใจแบบเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะก็จะช่างสงสัยมีคำถามนะคะBut in terms of practicing meditation, they seem stable. Stable mean like they can just keep doing it for a long time? Or it's more about consistency and not being emotionally affected. They can meditate for 20 minutes or an hour or 4 hours a day every day, and they're not too worried about their progress. That means they don't have ups and downs. นะคะแล้วก็ในเชิงของการปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำไปได้เรื่อยๆอย่างมั่นคงนะคะปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆHowever, if they experience strong inner brightness, they shift towards spirituality. อันนี้น่าสนใจแต่ว่าถ้ามีใครที่เกิดเห็นแสงสว่างขึ้นมาภายในใช่ไหมคะเขาก็จะมีแนวโน้มใช่ไหมที่จะเชื่อในเรื่องของทางจิตวิญญาณมากขึ้นเลยไปในทางจิตวิญญาณมากขึ้นThey maintain scientific thinking, but they can then become open to invisible Dhamma. นะคะพวกเขาก็ยังมีวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์แต่ว่าสามารถที่จะเปิดรับเนาะต่อหัวข้อธรรมะที่เป็นเชิงละเอียดนะคะอย่างเช่นเรื่องของกิเลสนะคะเรื่องของความโลภโกรธหลงเนาะซึ่งวัดค่าไม่ได้หรือมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนี่ยเขาก็จะเชื่อเรื่องพวกนี้มากขึ้นถ้าเขามีประสบการณ์ภายในค่ะ And the spiritual minded, they are very open to purifying themselves. Wow, I hope yes I'm sure they are นะคะถ้าเป็นทางผู้ที่
สายศีลนะสายศีลในที่นี้ก็คือเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณอยู่แล้วนะคะก็จะเปิดรับนะต่อการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะ and they accept a non-physical pure nature in other words a Dhammakaya concept but maybe in different words อาจารย์ชัญญะนะคะแล้วก็จะเชื่อในเรื่องของ pure nature ก็คือสภาวะธรรมชาติที่บริสุทธิ์แท้ดั้งเดิมนะคะ However, they can be unstable according to emotions. นะคะแต่ว่าข้อสังเกตของท่านก็คือว่าแต่ว่ากลุ่มจิตวิญญาณเนี่ยก็อาจจะมีความ unstable ก็คือไม่แน่นอนนะขึ้นอยู่กับอารมณ์เหมือนกันนะคะ You mean in terms like if they have good meditation experience they keep doing it but if they don't see results they might have ups and downs and stuff like that. Yeah, so yeah, meditation has ups and downs. So maybe if they see something, they feel extremely happy. But if the next day that they see nothing, they feel really sad. Like how could they lose it? That's what I think. They think. ค่ะก็คือว่าแต่ว่ากลุ่มนี้ก็อาจจะมีความอย่างที่บอกเนาะเหมือนกับว่าถ้าไม่เห็นผลใดๆก็อาจจะรู้สึกมีอารมณ์ขึ้นมาได้อย่างเช่นแบบว่าทำไมไม่เห็นหรืออะไรแบบนั้นนะคะก็อาจจะไม่นิ่งเท่าที่ควรนะคะ Okay, thanks, Ajahn Chanya. Part 4. How did the propagators overcome the differences and teach Dhamma? ค่ะนะคะก็ทีนี้นะคะนักเผยแผ่ธรรมะนะคะสามารถเอาชนะนะคะก้าวข้ามความแตกต่างแล้วก็สอนธรรมะเนี่ยได้อย่างไรนะคะอย่างที่บอกเนาะมีหลายกลุ่มด้วยทั้งกลุ่มที่มีความคิดแบบวิทยาศาสตร์กลุ่มที่มีความคิดแบบจิตวิญญาณอยู่แล้วนะคะกลุ่มที่สามารถที่จะนั่งไปได้เรื่อยๆแม้ว่าผลจะเป็นอย่างไรหรือว่ากลุ่มที่อาจจะแบบรู้สึกอารมณ์ขึ้นลงเมื่อผลการปฏิบัติธรรมอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดไว้หรืออะไรแบบนี้นะคะก็จะมีหลากหลายมากๆเลยนะคะเราก็มาดูกันว่าท่านผู้เผยแผ่เนี่ยท่านมีวิธีเอาชนะและก้าวข้ามความแตกต่างและสอนธรรมะได้อย่างไรบ้างค่ะ So it could be very useful information. Very useful มีประโยชน์มากแน่นอนค่ะ Okay. Monk John's experience. He was invited to join Peace Revolution in 2008. Okay, what is Peace Rev? Peace Revolution. It's an organization that encourages Westerners or from all over the world to meditate in the name of peace and benefits to themselves. Okay. ค่ะนะคะก็ท่านได้รับการเชิญเข้าร่วมนะคะ Peace Revolution ซึ่งเป็นองค์กรที่สอนสมาธิให้กับผู้คนทั่วโลกนะคะในปี 2008 ค่ะ That's when it started. He was asked to do 5 meditation retreats between the years 2008 to 2011, but it was it was a struggle. It wasn't easy. อาจารย์ชัญญะแล้วก็ท่านได้รับเชิญไปที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะ5สถานที่ด้วยกันในระหว่างปี 2008 ถึง 2011 นะคะในช่วงนั้นเนี่ยท่านก็รู้สึกว่ามันก็มีความท้าทายอยู่นะในการเผยแผ่ธรรมะSo participants from all continents were not satisfied with the answers to their questions about meditation and Dhamma. ค่ะผู้เข้าร่วมนะคะในการทำสมาธิเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่พอใจหรือว่าไม่เรียกว่าไม่จะแปลยังไงให้มันดูสวยงามเนาะคือเหมือนกับว่าก็คืออาจจะยังไม่ได้รับคำตอบที่เขาอาจจะรู้สึกว่า
ยังไม่ถึงจุดเขาพออะไรอย่างเงี้ยOkay. Even an international monk couldn't reach Western minds over a 30-day retreat, meditation retreat. reach minds you mean like make them Connect with them, answer their questions in a satisfactory way. This international monk knew all of the Dhamma. But it wasn't enough to reach these Western minds. ค่ะโอเคนะคะถ้าเราพูดกันแบบเป็นสไตล์ไทยๆของเราก็คือเหมือนกับว่าแม้ว่าท่านจะได้รับการศึกษาจากต่างประเทศเนาะนะคะแล้วก็ได้ไปสอนสมาธิให้กับหลายๆแห่งแล้วเนี่ยแต่ว่าในห่วงเวลา30วันเนี่ยก็อาจจะยังไม่เข้าถึงจิตใจนะอันนี้คือจากที่เป็นประสบการณ์ที่ท่านเล่าให้ฟังนะช่วงหนึ่งนะคะของการที่ท่านเป็นผู้เผยแผ่ธรรมะเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยนะคะก็อาจจะยังไม่เข้าถึงใจหรือว่าของชาวตะวันตกมากนักอาจจะยังไม่เข้าใจกันสักทีเดียวอะไรแบบนั้นค่ะ But the fifth retreat had a proper curriculum and propagation took off. I see แต่ในที่สุดค่ะนะคะในที่ fifth retreat นะคะคือที่สถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะแห่งที่5นะคะคือการจัดปฏิบัติธรรมแห่งที่5เนี่ยครั้งที่5เนี่ยนะคะมีหลักสูตรนะคะที่ชัดเจนขึ้นมานะคะการเผยแผ่ก็เลยประสบความสำเร็จขึ้นเลยค่ะคือเรียกว่าเป็นจุดเริ่มของความสำเร็จในการเผยแผ่ขึ้นมาเลยนะคะเริ่มสตาร์ทขึ้นเริ่มจุดติดอย่างประสบความสำเร็จค่ะSo 10 years ago they found a solution and we'll learn more about that soon. Okay, so here's what John figured out. Is propagation for Westerners. I like his quotation. He said, everything can be explained, but not too much too soon. John. ค่ะนะคะนี่คือการเผยแผ่สำหรับชาวตะวันตกนะคะในแนวของหลวงพี่จรนะคะท่านก็บอกว่าทุกอย่างสามารถถูกอธิบายได้แต่ว่าต้องไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่เร็วเกินไปIt means don't try and explain everything all at once. Just one word. นะคะหรืออาจารย์อเดรกก็กล่าวให้นะคะก็คือว่าก็คือไม่ต้องอธิบายทุกอย่างในเวลาอันสั้นหรือในเวลากันรวดเร็วยังไม่ต้องรีบอธิบายทั้งหมดAnd there might be a deeper meaning that we'll learn later on as well. Okay. The meaning of too soon. Okay. Not too much too soon. Okay. ไม่มากไปไม่เร็วไปนะคะโอเค But essentially, his approach boiled down to several steps. So when meeting a new group, you gain trust by answering FAQs. That means frequently asked questions, such as, why is your robe orange? Why do you need to shave your head? Ajahn Chanya? ค่ะก็ท่านก็มีวิธีที่จะได้รับความเชื่อใจจากชาวตะวันตกนะคะโดยการตอบนะคะคำถามที่โดนถามบ่อยนะคะอย่างเช่นทำไมสีจีวรถึงต้องเป็นสีส้มใช่ไหมคะสไตล์ผอสเนาะทำไมพระนะหรือยูต้องแบบโกนหัวด้วยโกนศีรษะโกนผมด้วยนะคะก็ตอบคำถามเหล่านี้เพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันขึ้นมาก่อนYeah, so if you tell them about yourself, what you're up to, then they trust you more. Okay, I see. That's good interpersonal skill. Yes นะคะคือว่าถ้าเราเล่าเรื่องราวของเราเนี่ยให้ผู้ฟังได้ฟังเนี่ยก็จะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นเนาะAnd then you can move forward to meditation questions, like how to meditate. Ajahn Chanya? แล้วจากนั้นค่อยก้าวต่อไปยังคำถามที่เกี่ยวกับการทำสมาธิ And then you can move to questions about their lives.
แล้วก็ก้าวต่อไปยังคำถามนะคะที่เกี่ยวกับชีวิตของพวกเขาค่ะ and then you can teach them Dhamma on how life should be more balanced นะคะแล้วก็สอนธรรมะนะคะเกี่ยวกับว่าชีวิตเนี่ยควรจะสร้างให้สมดุลมากขึ้นได้อย่างไร Oh I love this And what he found was that more than half of the participants changed their life goals during the meditation program ว้าวนะคะที่น่าสนใจก็คือมากกว่าครึ่งหนึ่งของผู้เข้าร่วมทำสมาธิเนี่ยนะคะเปลี่ยนเป้าหมายชีวิตของพวกเขาเนาะ life goals นะคะเป้าหมายชีวิตในช่วงที่ไปเข้าอบรมนั่งสมาธิค่ะ I thought that was very interesting and it gives me a lot of hope for propagation around the world because life goals are personal things and they motivate us to do whatever it is we do and how we do it. Aj.Andre? Okay. So in a way, in a big way, Monk John and Monk Burin, Monk Nick, Upasika Pini, they are simply in a very big way life changers. Yes, they are life changers. They change lives. Yes. Yes. Yeah. Or another way of saying is they facilitate people to change their own lives. นะคะคือที่คุยกับอาจารย์อันเดรนะที่ชัญญาคุยก็คือนะคะนั่นหมายความว่านะคะหลวงพี่จอนหลวงพี่บุรินทร์นะคะหลวงพี่นิกนะคะอุปสิกาพี่นีนะคะและก็ท่านที่ทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะนะคะก็คือเปรียบเสมือนเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนชาวโลกเพื่อนมนุษย์ของเราหรือมีส่วนช่วยให้เขาได้เปลี่ยนแปลงเป้าหมายชีวิตของเขายิ่งใหญ่โอเค thank you ค่ะ And another topic that came together when reading all of their propagators' answers was choice of language and topics. Because remember, as a propagator, you can choose the language you use and the topics. And when I say language, I mean the words, different kinds of words. นะคะการเลือกภาษาแล้วก็หัวข้อเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะต้องพิจารณาเช่นเดียวกันนะคะ So let's go. So Me says to promote a secular package. And then we can define the word secular. Secular is something that is not religious. Something that's designed to be acceptable to all other religions and atheists and scientific people as well. นะคะคืออุปสิกาพินีนะคะท่านก็แนะนำว่าในการสอนสมาธินะคะแล้วก็ธรรมะเนี่ยก็ให้เน้นไปที่ secular package secular ก็คือเกี่ยวกับทางโลกนะคะ it's like topics that applicable in daily lives worldly yes. topics that worldly topics that relate to everyone no matter what they believe in. So it's restricted Dhamma. The all Buddhist Dhamma is this big. The secular part of it is smaller than that. นะคะก็ให้เลือกหัวข้อที่ผู้เข้าร่วมทำสมาธิแล้วก็ฟังธรรมะเนี่ย relate ได้คือเชื่อมโยงได้นะคะอาจจะเป็นที่เกิดประโยชน์ในการใช้ชีวิตของเขานะคะในชีวิตประจำวันของเขาค่ะ Okay, thanks, Aj.Andre. Do we have like an example for this? Yes, we do. We have to keep reading. Okay. Yep. For example, don't have to use Pali words. Because if you use Pali words, it might sound foreign and religious to others. Therefore, not secular. I see. I see.
นะคะอย่างที่อาจารย์เรย์บอกก็คือว่าให้เหมือนกับเลือกภาษาและหัวข้อที่เป็นแนว secular ก็คือมีความเข้าใจได้ในระดับทางโลกอ่ะคือยกตัวอย่างแรกเนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาบาลีเนาะเพราะว่าเขาอาจจะชาวต่างชาติอาจจะไม่เข้าใจแล้วรู้สึกว่ามันยากหรือว่ามัน relate มันเชื่อมโยงได้ยากแบบนี้ค่ะ and meaningful to anybody. For อือฮึ example, how to maintain relationships. นะคะแล้วก็เป็นหัวข้อที่เรียกว่ามันมีความหมายอ่ะมันมีประโยชน์นะคะกับทุกๆคนอย่างเช่นหัวข้อว่าจะรักษาความสัมพันธ์ได้อย่างไรอย่างนี้เป็นต้นอือฮึ So, for example, that how to maintain relationships is equally effective among Christians and atheists, because Christians and atheists all have relationships. นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างหัวข้อเนี่ยการรักษาความสัมพันธ์เนี่ยรักษาอย่างไรเนี่ยก็เรียกว่าก็ได้ผลดีเนาะเป็นที่น่าสนใจในหมู่ชาวคริสต์นะคะแล้วก็หรือเอเทียสคือผู้ที่เชื่อวิทยาศาสตร์เป็นหลักด้วยเช่นเดียวกันเป็นหัวข้อที่ใครๆก็ได้รับประโยชน์Okay. Lumpi next says to use words from psychology rather than Buddhism. อาจารย์แชร์เนี่ยนะคะหลวงพี่นิกท่านกล่าวว่าให้ใช้คำศัพท์นะคะจากเป็นคำศัพท์แนวจิตวิทยาเนาะ psychology มากกว่าคำศัพท์ในพระพุทธศาสนา Remember, Lumpi Nick's background is in psychotherapy, so he knows about this and he knows the language. อาจารย์แชร์เนี่ยค่ะซึ่งท่านก็เรียนนะคะแล้วก็มีประสบการณ์การทำงานนะคะการเยียวยาผู้คนการเป็นนักบำบัดนะคะโดยใช้หลักจิตวิทยาอยู่แล้วท่านจบมาทางสายนี้นะคะโอเค So, for example, use the words stress, burnout, anxiety, emotions, anger, addiction, and depression. นะคะก็ใช่เลยค่ะท่านก็แนะนำนะว่าให้ใช้คำศัพท์แนวจิตวิทยาเนาะอย่างเช่นความเครียดนะคะเป็นคำศัพท์หรือหัวข้อที่เกี่ยวกับความเครียดนะคะ burn out ก็คือเหมือนกับภาวะเหมือนกับเหนื่อยมากจนไม่อยากทำอะไรนะคะความวิตกกังวลเรื่องของอารมณ์ต่างๆความโกรธนะคะการเสพติดอาการเสพติดนะคะแล้วก็ความซึมเศร้าหรือโรคซึมเศร้าค่ะ If not, propagators might seem disconnected from the audience. Like the audience might think, huh? Do you even care about us? Or do you care about me? I don't understand what you're talking about. I see นะคะพอถ้าเกิดไม่ใช้คำศัพท์เหล่านี้หรือไม่ได้พูดถึงหัวข้อเหล่านี้เนี่ยผู้เผยแผ่เนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าเข้าไม่ถึงคือไม่เข้าถึงหัวใจและปัญหาของผู้ฟังหรือผู้เข้ามารับการปฏิบัติธรรมด้วยอย่างแท้จริงนะคะ And another consideration, learners need to be able to use Dhamma immediately to see and feel and experience the results, if possible. โอเคนะคะผู้เรียนรู้หรือนักเรียนนะคะจำเป็นที่จะต้องสามารถที่จะเห็นประโยชน์นะก็คือใช้ธรรมะเนี่ยได้อย่างทันทีเลยนะคะเพื่อที่จะได้เห็นได้รู้สึกได้สัมผัสถึงประสบการณ์คือจะต้องเหมือนกับได้รับประสบการณ์ได้รับประโยชน์เลยทันทีนะคะAll right. And Monk Burin has some extra information about overcoming differences, personalization, and filters. อาจารย์แชร์เนี่ยนะคะนี่ก็เป็นคำแนะนำนะคะในการเอาชนะหรือก้าวข้ามนะคะความแตกต่างนะคะในมุมมองของเพื่อนร่วมโลกของเราในการเผยแผ่ธรรมะนะคะก็คือเรื่องอุปนิสัยเนาะแล้วก็เรื่องของฟิลเตอร์มุมมองที่แต่ละคนมีเนี่ยนะคะ We'll learn more about filters. The Buddha said you need to be very delicate. Tailor-made Dhamma
for each person. Ajahn Chanya? นะคะพระพุทธเจ้าท่านตรัสนะคะสอนว่าผู้เผยแผ่ธรรมะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความละเอียดอ่อนอย่างมากๆเลยนะคะก็คือดัดแปลงเขาเรียกว่าเหมือนกับทำธรรมะเนี่ยให้เหมาะนะคะให้เข้ารูปนะคะเข้ารอยนะคะตรงแนวกับแต่ละบุคคลนะคะเหมือนตัดเสื้อก็ต้องตัดเสื้อให้ฟิตนะคะขนาดพอดีกับแต่ละบุคคลใช่ไหมคะไซส์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะก็จะต้องตัดเสื้อนะคะให้เข้ารูปของแต่ละคนอย่างนี้นะคะคำแนะนำก็คือ So he has some guidelines. Mm-hmm. Filter 1 is called political correctness. Learn the general do's and don'ts in those areas. And filter 2 is to really listen to the person's concern and suffering in order to tailor the answer to that person. โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าการกรองในเรื่องของการใช้คำศัพท์และการตั้งหัวข้อธรรมะในการสอนเนี่ยก็จะต้องโอเคมีฟิลเตอร์หนึ่งก็คือให้คำนึงถึงกรองชั้นที่1เนี่ยหรือกรองเรื่องที่1เนี่ยก็คือเรื่องของความถูกต้องทางpolitical จริงๆมันแปลว่าทางการเมืองเนาะแต่ว่า political correctness เนี่ยก็คือเหมือนกับความเหมาะสมนะคะในบริบทภาพรวมอย่างเช่นเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ควรทำแล้วก็สิ่งที่ไม่ควรทำในแต่ละประเด็นนะคะหรือว่าในแต่ละบริบทในแต่ละสถานที่ในแต่ละวัฒนธรรมอย่างนี้นะคะต้องดูว่าสิ่งที่ควรทำคืออะไรหรือสิ่งที่ต้องทำคืออะไรและสิ่งที่ไม่ควรทำหรือต้องไม่ทำคืออะไรก็ต้องเรียนรู้ตรงนี้นี่เป็นการกรองนะคะการกรองเรื่องที่1ค่ะOkay, thanks, Ajahn Chanya. Part 5. Oh, sorry, I haven't translated the number 2. Okay. แล้วก็เรื่องที่2นะคะกรองเรื่องที่2หรือชั้นที่2ก็คืออันนี้ดีมากๆเลยนะคะเป็นการเรียกว่า boost up interpersonal relationship in general ด้วยก็คือว่าต้องฟังนะคะ concern ความวิตกกังวลนะคะ suffering ความทุกข์ของบุคคลแต่ละบุคคลบุคคลนั้นๆที่เราไปสอนธรรมะนะคะหรือที่เราชวนเขานั่งสมาธิเนี่ยเราต้องไปฟังความวิตกกังวลหรือความทุกข์ยากลำบากของเขาด้วยนะเพื่อที่จะได้อย่างที่บอกนี่แหละเหมือนตอบคำตอบเนี่ยจัดคำตอบเนี่ยให้เหมาะกับบุคคลนั้นเนาะเพราะแต่ละบุคคลก็จะมีปัญหามีความกังวลนะคะแตกต่างกันไปค่ะโอเคThank you so much, Kat. This is very useful. Thanks, Ajahn Chanya. So, part 5. How did the propagators overcome the differences to teach meditation? นะคะแล้วก็นักเผยแผ่แต่ละท่านเนี่ยนะคะเอาชนะนะคะหรือก้าวข้ามความแตกต่างเพื่อจะสอนสมาธิได้อย่างไรSo, how to adapt meditation for Westerners? Do you remember the word adapt? นะคะวิธีที่จะดัดแปลงให้เหมาะสมเนาะ adapt แปลว่าดัดแปลงนะคะการทำสมาธิสำหรับชาวตะวันตกเนี่ยทำอย่างไร All right. So, here is Lumpy John's words. Keep it voluntary.Ajahn Chanya? mean like no forcing? No forcing. They're here because they want it. We shouldn't try and give them something they don't want. นะคะก็คือ โอเคไม่ไปบังคับขู่เข็นเขาว่าต้องมานั่งนะต้องมานั่งอะไรแบบนั้นนะคะไม่นะคะก็คือให้เป็นเรื่องของความสมัครใจ And Niece says make meditation a secular practice. So there's that word again, secular.Ajahn Chanya? นะคะแล้วก็ทำให้เหมือนกับทำให้ผู้เข้าร่วมนะคะหรือว่าทำให้เพื่อนๆชาวต่างชาติเนี่ยรู้สึกว่าการทำสมาธิเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
พวกเขาเชื่อมโยงได้อะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพวกเขาหรือเป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับการใช้ชีวิตทางโลกของพวกเขาน่ะOkay. And use smart analogies with real biological facts about stress. So that's another example of secular practice. Biological facts. I think this requires self-study and research. Definitely so. You can mention that. Exactly on the propagator side. They need to do homework as well. Actually a lot of homework before they teach meditation session or a Dhamma topic นะคะก็คือควรที่จะใช้ analogies นะคะ propagators ผู้เผยแผ่ธรรมะนะคะก็สามารถใช้ analogies นะคะคือการเปรียบเทียบเรื่องราวเปรียบเทียบเนาะอันชาญฉลาดนะคะโดยใช้ข้อมูลทางชีวภาพข้อมูลจริงๆข้อมูลจริงๆนะคะเกี่ยวกับความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้าหรืออะไรต่างๆแบบนี้ค่ะอันนี้ก็เราก็คุยกันนะคะอาจารย์อันเดรกับชัญญาก็คุยกันว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเผยแผ่นะคะก็ควรที่จะต้องทำกันบ้านเนาะเหมือนกับว่าต้องทำวิจัยนะคะหาข้อมูลนะคะเพื่อที่จะอธิบายหัวข้อธรรมะแล้วก็สอนสมาธิเนี่ยในแบบที่พวกเขารู้สึกว่ามันเชื่อมโยงกับชีวิตทางโลกของพวกเขาได้ยิ่งถ้ามีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนาะมีข้อมูลจริงมาประกอบมีการเปรียบเทียบแบบเห็นภาพได้ชัดเจนอย่างนี้ก็ยิ่งดีเลยค่ะAnd explain why we do it this way and explain the benefits. ให้อธิบายว่าทำไมเราถึงทำสิ่งนี้ด้วยวิธีนี้นะคะให้พูดถึง benefits ประโยชน์ที่จะได้รับค่ะ And show them the whole path and the program required to achieve results. แล้วก็แสดงให้พวกเขาเห็นถึงเส้นทางทั้งหมดนะคะรวมถึงกิจกรรมนะคะเกี่ยวกับโปรแกรมนะคะเพื่อที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต้องการ Teach that results cannot be guaranteed and it depends on each person. This is from Pini, and remember she realizes that many Westerners see meditation like a drug or a pill, but it's not like that. Aj.Andre? นะคะแล้วก็ต้องสอนว่าผลลัพธ์เนี่ยไม่สามารถที่จะการันตีได้นะแล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันไปว่าจากประสบการณ์ของพี่อุบาสิกานีนะคะชาวตะวันตกนะคะก็บางส่วนเนี่ยท่านก็รู้สึกว่าไปปฏิบัติธรรมครั้งหนึ่งน่าจะช่วยเปลี่ยนชีวิตเลยทันทีในครั้งเดียวอะไรแบบนั้นซึ่งก็ต้องชี้แจงให้ผู้เข้าร่วมทำสมาธิเนี่ยได้เข้าใจว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะแล้วก็นั่นแหละ ไม่รีบเนาะไม่รีบโอเค So here's another quotation to remember. If the participants are there for meditation, do not indoctrinate. From Lumpy John. Okay. Do not talk about deeper stuff or doctrines, theories. Try make them feel like they are being converted, things like that. That's right. So if they came for meditation, the only Dhamma that should be taught is meditation-related Dhamma. โอเคนะคะถ้าผู้เข้าร่วมนะคะที่มานั่งสมาธิเนี่ยท่านมาเพื่อมานั่งสมาธิเนี่ยก็ให้สอนเกี่ยวกับสมาธิอย่างเดียวคือไม่ต้องไปเล่าเรื่องของคำสอนอะไรลึกซึ้งละเอียดหรืออะไรแบบนั้นนะคะก็คือเน้นแค่การทำสมาธิค่ะ So usually indoctrinate means anything that begins with you should or you must. I see. So propagators should avoid that. Yeah.
นะคะอันนี้ยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นindoctrinate เนี่ยอย่างเช่นคุณต้องทำอย่างนั้นคุณควรทำอย่างนี้อันนี้ไม่ควรนะคะถ้าเขามาแค่เพื่อนั่งสมาธินะคะก็ไม่ต้องไปแนะนำอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นนะคะโอเค So it's relevant because we might be talking about different settings. Some settings are just a meditation retreat, and some might be a Dhamma learning session, sitting down and learning Dhamma from a monk. Different settings. Ajahn Chanya? ค่ะ Okay. Another quotation. Learners want solutions that are direct, practical, and step by step. นะคะอันนี้นะคะจากผมพินิจนะคะท่านบอกว่าผู้เรียนรู้หรือนักเรียนเนี่ยต้องการวิธีการแก้ปัญหานะคะคือทางออกของปัญหาที่ตรงไปตรงมานะคะปฏิบัติได้จริงแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ step by step ก็คือเป็นทีละขั้นทีละขั้นไปนะคะFor example, you can't just say focus more or relax more about meditation. It means more like think of it like you're just falling asleep. Imagine that. Or imagine a feather landing on water. That is the amount of effort that you need. Very gentle, direct, practical, and step by step. นะคะ Not vague. This is thank you for the clear explanation ค่ะอาจารย์ Andre yes อย่างเช่นนะคะถ้าสมมติว่าเราอยากจะแนะนำให้เพื่อนชาวต่างชาติของเราบอกว่าเราอยากจะบอกเขาว่าให้ผ่อนคลายให้มากกว่านี้นะอันนี้คือเขาอาจจะไม่เข้าใจก็นั่นน่ะสิจะทำยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะให้ผ่อนคลายมากขึ้นหลวงพี่นิกท่านก็แนะนำว่าควรจะให้วิธีการแก้ปัญหาของเขาที่ตรงไปตรงมาปฏิบัติได้จริงแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนให้เขาเป็นทีละขั้นทีละขั้นนะแล้วก็แทนที่จะบอกว่าต้องผ่อนคลายให้มากขึ้นนะก็เปลี่ยนไปเป็นพูดว่าลองจินตนาการใช้ analogy ใช่ไหมคะใช้การเปรียบเทียบอันชาญฉลาดใช่ไหมคะบอกว่าลองจินตนาการนะหรือว่าให้นึกว่ากำลังนอนหลับนะหรือให้จินตนาการถึงขนนกที่กำลังร่วงลงมาอย่างแผ่วเบาอะไรแบบนั้นนะคะคือให้เขาได้เห็นตัวอย่างจริงชัดเจนแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนให้เขาค่ะThanks, Ajahn Chanya. And Monk Burin had a few words on active adaptation. That's just what I call it. It means that he's changing what he does depending on who he sees, like lesson by lesson. Monk Burin's active adaptation of meditation teaching. Ajahn Chanya? Yeah, great. I love Monk Burin's way because this is the Buddha's way, right? It's tailor-made to the audience. Yeah นะคะก็อันนี้เป็นแนวของพระอาจารย์บุรินทร์นะคะคือว่าในการสอนสมาธิเนี่ยก็ให้ดูว่าไปสอนใครเนาะดู audience ดูผู้ฟังดูผู้มาปฏิบัติธรรมด้วยเนาะว่าเป็นใครนะคะแล้วก็ก่อนที่จะสอนกลุ่มใหม่เนี่ยก็ให้ถามผู้เรียนนะเกี่ยวกับความเชื่อของเขาก่อนเรียนรู้เกี่ยวกับเขาก่อนค่ะ So he gave some examples. Before teaching a new group, ask what the learners believe. Okay นะคะ Would you like to translate in Thai? I already did with I didn't know. If teaching a large group, balance science and spirituality. Because a large group is likely to have a diverse mix of participants. Exactly. This is so smart. Yes นะคะก็นั่นแหละเนาะเรียนรู้เกี่ยวกับนักเรียนก่อนนะคะแล้วก็ถ้าสอนกลุ่มใหญ่นะคะก็เนาะกลุ่มใหญ่เนี่ยแน่นอนว่าความคิดความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่ละท่านที่เข้าร่วม
ฟังธรรมะหรือมานั่งสมาธิเนี่ยก็ยิ่งหลากหลายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นให้สร้างความสมดุลนะคะของวิทยาศาสตร์แล้วก็จิตวิญญาณเข้าด้วยกันนะคะผสมกลมกลืนนะคะวิทย์กับจิตวิญญาณเข้าด้วยกันค่ะ And if the majority of the group is science-minded, use a more academic tone. นะคะถ้าคนส่วนใหญ่ของกลุ่มนั้นเนี่ยมีแนวความคิดแบบวิทยาศาสตร์ก็ให้มีโทนเสียงให้ใช้โทนเสียงแบบ academic นะคะก็คือทางวิชาการดูมีความนั่นแหละทางวิชาการจะอธิบายยังไงเนาะ academic นะคะก็นั่นแหละแบบแนวคงแก่เรียนดูมีเนื้อหาสาระอะไรแบบนั้นนะคะ Okay, could you please pronounce this word again? Academic. Okay, so the stress falls on the third syllable. That's right. Academic. Okay, thank you. นะคะก็ถามถึงการออกเสียงนะคะขึ้นเสียงคือ stress เสียงที่พยางค์ที่3 academic. Thank you ค่ะ And Lung Piperin says, but one-on-one instruction is easy. One-on-one is just like personal. Yes, one-on-one. Okay. I should elaborate, right? Because he says it's easy, but maybe it's not easy to you. It means that when you talk to somebody one-on-one, you can understand because they will tell you, or you can ask them directly what style they like, what they're into. Aj.Andre? ค่ะนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการสอนสมาธินะคะหรือว่าให้คำแนะนำส่วนบุคคลเนี่ย1 ต่อ 1เนาะ one on one 1 ต่อ 1เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าเราก็คุยกันได้โดยตรงกับผู้ที่เข้ามานั่งสมาธิกับเราหรือว่ามาฟังธรรมะจากเราค่ะ So one on one, they ask you a question and you give them an answer. So your answer is always relevant to the person asking. It's easy like that. And what else have we got? An interesting thing came up. I didn't know about that this would come up, but it did. Dhamma plus meditation combination. Our propagators have something to say about that as well. ค่ะ Okay, combination นะคะ combination เนาะ nickname combo นะคะการผสมรวมกันนะคะของธรรมะแล้วก็การนั่งสมาธิ Okay, let's learn more. So Ni says, after each meditation, the instructors carefully choose snack-sized Dhamma topics that will help reduce student suffering. Oh, I love the term. Snack-sized, right? Not a full meal, snack-sized. Wow, I love that นะคะโอเคหลังจากการนั่งสมาธินะคะผู้สอนเนี่ยนะคะเลือกหัวข้อธรรมะแบบ snack sized นะคะแบบที่จะช่วยเขาเรียกว่าลดความทุกข์ของนักเรียนอันนี้จากพี่อุบาสิกาพี่นีนะคะ Could you please elaborate on snack sized? It means it's a very short Dhamma topic. It might only take 5 or 10 minutes to talk about something like that. Oh, I see. Short, concise, brief. Yes. It's like the instructors maximize the calmness after meditation. Calmness doesn't last forever, but snack-sized. Well, they call it snack-sized because it's easy to eat, right? Easy to consume, easy to memorize, easy to implement, easy to use to help reduce their suffering. Aj.Andre? Okay. Reduce suffering about life or suffering during meditation? Life. Sorry. Suffering during meditation. Sorry. I mean, okay. It's like to give them Dhamma that is snack size คือเหมือนให้หัวข้อธรรมะแบบ
กระชับแบบย่อที่ช่วยลดระดับความทุกข์ในชีวิตประจำวันนะคะของนักเรียนได้เลยทันทีอันนี้คือหลังจากนั่งสมาธิ yes great love it And all propagators notice that successful meditation results in less bias, prejudice, and that can happen as little as 5 to 7 days in one retreat, but often much longer. Aj.Andre? นะคะแล้วก็ผู้เผยแผ่ทั้งหมดนะคะสังเกตว่าผลการปฏิบัติธรรมที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะนำมาซึ่งนะคะเหมือนกับว่าอคติที่ลดลงนะคะการด่วนตัดสินที่ลดลงนะคะภายในระยะเวลาแค่ 5-7 วันเนี่ยนะคะ so you mean like within the 5 to 7 days frame frame period of time within 5 to 7 days some meditation students have less bias and prejudice towards Dhamma and Buddhism you could say okay towards Dhamma and Buddhism okay คือว่าในการนั่งสมาธิเนี่ยแค่ 5-7 วันเนี่ยนะคะก็ทำให้ผู้เข้าร่วมการปฏิบัติธรรมเนี่ยมีอคติที่ลดลงนะคะว่าอย่างนั้นนะคะต่อการปฏิบัติธรรมหรือว่าต่อธรรมะนะคะyeah this is great but as you know it could be as little as 5 to 7 days but often much longer because as we have learned the results cannot be guaranteed it's not like a pill anyway so it also applies that it also implies that before the meditation session the participants might have some sort of like bias and prejudice towards Buddhism or Dhamma or meditation itself but then once they learn how to learn the meditation techniques and feel calm and sabai and the suffering's gone they have less bias and prejudice towards Dhamma and Buddhism. That's right, Aj.Andre. It does imply that they have some bias and prejudice to begin with. Okay. Maybe not everyone's got the same amount. Yeah, I see. Some more, some less. So why does that matter? So at that point, students realize some of their deepest unanswered questions. So a question they have deep down that they haven't found an answer to from anything else in their life. So, Aj.Andre? โอเคนะคะแล้วก็ผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมนะคะก็ได้คำตอบที่ไม่มีใครเคยตอบได้มาก่อนเลยที่อยู่ส่วนที่ลึกที่สุดในจิตใจของพวกเขานะคะ So then they are more open-minded to what the Buddha taught, including the supernatural. แล้วจากนั้นเนี่ยก็เปิดกว้างมากขึ้นนะคะใจเปิดกว้างต่อสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะคะรวมถึงเรื่องเหนือธรรมชาติต่างๆด้วย So not everyone, but just some people who have successful meditation and they have a deep question that they feel like asking. Does that make sense, Aj.Andre? Yeah. So their questions. So first of all, they have less bias, less prejudice, so they're not afraid of taking in new information. But also they actually have a deep question. So they have a need and they're able to fulfill it better within themselves. Through meditation practice. Yeah, and that makes them more open-minded to what the Buddha taught. Even the supernatural. And even though the teaching monks didn't give them the answers, you mean it's like within themselves? No. They're ready to ask a question. Okay. They're ready. For example, a person might have a deep question like what's going to happen to me when I die?
That's a very deep question. Mm-hmm. Or what do you think happened to my mother who passed away? That sort of problem. Right. So basically meditation is like a prep and it's like the key to unlock their heart, make their heart more open-minded to the Buddha's teachings. So Okay, two factors. One is that they're less biased and prejudiced. That's one factor. And the other factor is the questions they already have can pop up to the surface. So they're willing to ask and willing to listen. mm-hmm. That's the best I can summarize it. Thank you ค่ะดังนั้นก็การที่ให้ชาวต่างชาตินะคะได้นั่งสมาธิก่อนเนาะแล้วตามมาด้วยการเรียนธรรมะแล้วก็ Q&A เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเนาะอันนี้คือขออนุญาตสรุปให้นะคะเพราะว่าพอชาวต่างชาติท่านนั่งสมาธิกันแล้วเนี่ยท่านก็จะจิตใจสบายใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วก็จะมีอคติหรือว่าความสงสัยใดๆเนี่ยลดลงต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะแล้วใจก็เปิดมากขึ้นพอนั่งสมาธิเสร็จแล้วก็กล้าถามคำถามที่อยู่ในใจมานานนะคะกับพระอาจารย์นะคะกับผู้ที่สอนสมาธินะคะแล้วก็จะเบิกบานกันไปว่าอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดีมากๆเลยที่ทำตามสูตรนี้รวมถึงเขาก็จะเปิดกว้างเนาะพอนั่งสมาธิแล้วใจสบายแล้วใช่ไหมคะอคติลดลงแล้วเนี่ยกล้าถามคำถามนะคะแล้วก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณมากขึ้นด้วยค่ะโอเค thank you ค่ะอาจารย์เร And then Luang Pi Beren reminds us, keep in mind that the same person can change their beliefs. So you need to keep up with that. You need to keep up with their changed beliefs. If you see somebody regularly, you might see them first as an atheist, for example, science-minded person. But then later they might change their view and they might start to believe in something spiritual. And it's good to keep up with that, because if you forget that they're open to it and you start talking about only science, they'll be like, huh? Oh, I thought you were I thought that you promoted things that were more than science or invisible to science. Aj.Andre? I see. Thank you ค่ะนอกจากนี้นะคะนักเผยแผ่ธรรมะที่ดีเนี่ยยังต้อง keep up เนาะคือยังต้องเรียกว่าเฝ้าสำรวจเฝ้าติดตามนะคะนักเรียนของเรานะคะหรือสมาชิกนะในกลุ่มสมาธิของเราเพราะว่าบุคคลหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนความคิดความเชื่อได้ใช่ไหมคะอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยอาจจะเชื่อแบบมีแนวความคิดแบบเป็นชาวเอเทียสเนาะคือเชื่อแบบวิทยาศาสตร์ทุกอย่างต้องพิสูจน์ได้จับต้องได้มองเห็นได้อะไรแบบนั้นแต่ว่าพอมานั่งสมาธิเนาะอย่างที่บอกอคติลดลงนะคะใจสบายใจเปิดมากขึ้นปุ๊บเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะแล้วก็สนใจใคร่รู้ในเรื่องของจิตวิญญาณมากขึ้นพระอาจารย์หรือว่านักเผยแผ่ธรรมะเนี่ยก็ต้องติดตามผลว่าโอเคตอนนี้เขาใจเปิดมาทางจิตวิญญาณแล้วก็อาจจะสอนในเรื่องของจิตวิญญาณในระดับที่ดิบลึกขึ้นไปอะไรแบบนั้นไม่ใช่แค่หยุดอยู่แค่ทางวิทยาศาสตร์เพราะว่าเขาได้เปลี่ยนมุมมองไปแล้วแบบนั้นนะคะก็จะต้องติดตามนักเรียนของเราด้วยค่ะthank you Thanks, Aj.Andre. So we did well. We're up to part 6, conclusion. Thank you. So we're just summarizing all the information that we've just been received. Learning comes in many forms, as you've learned. Aj.Andre? ค่ะนี่บทสรุปนะคะการเรียนรู้เกี่ยวกับมุมมองของชาวตะวันตกนะคะการเรียนรู้เนี่ยมาได้ในหลากหลายแนวหลากหลายรูปแบบค่ะAnd it's different for every propagator. See, every propagator has a different story, a different way they learn. Aj.Andre? นะคะแล้วก็มีความแตกต่างไปนะคะในนักเผยแผ่แต่ละท่านนะคะ It means that if you've got some specialist knowledge or background, you can use that to help you. Aj.Andre?
นะคะโดยที่นักเผยแผ่แต่ละท่านเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์นะคะเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความรู้พื้นฐานเดิมที่เอามาปรับใช้ในการสอนสมาธิสอนธรรมะได้อย่างเช่นอย่างหลวงพี่บุรินทร์เนี่ยท่านก็จบมาทางด้านวารสารทางด้านสื่อสารมวลชนใช่ไหมคะท่านก็จะมีความรู้รอบนะในเรื่องของข่าวสารนะคะของโลกของเรานะคะประเด็นใหม่ๆนะคะการสัมภาษณ์บุคคลดังระดับโลกแบบนี้นะคะท่านก็สามารถจะปรับใช้นะคะความรู้สมัยที่ท่านเรียนในสมัยมหาวิทยาลัยเนี่ยประสบการณ์ส่วนบุคคลของท่านเนี่ยมาใช้ในงานเผยแผ่ได้อย่างหลวงพี่จรเนี่ยท่านก็จบมาทางด้านคอมพิวเตอร์วิทยาวิศวะคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะท่านก็สามารถที่จะใช้ความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ความรู้ด้าน IT ของท่านนะคะมาปรับใช้ในการสร้างแอปต่างๆนะคะแอปพลิเคชันต่างๆนะคะแล้วก็การเข้าถึงผู้คนนะคะผ่านโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆได้นะคะของหลวงพี่นิกเนี่ยท่านก็เป็นนักบำบัดเนาะเหมือนกับเรียนทางด้านจิตวิทยามาท่านก็จะมีคำศัพท์นะคะมีเรื่องราว analogy การเปรียบเทียบที่เน้นในเรื่องของการเยียวยาจิตใจเยียวยาปัญหาครอบครัวในการเชื่อมนะคะโลกจิตวิญญาณนะคะเข้ามาเยียวยาในเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตอย่างนี้เป็นต้นของพี่นีนะคะท่านก็ใช้นะคะประสบการณ์ที่ได้ไปเรียนนะคะในต่างประเทศนะคะในการ connect ในการเชื่อมต่อกับผู้คนกับเพื่อนๆที่วิทยาลัยนะคะที่มหาวิทยาลัยของพี่นีนะคะเป็นเครือข่ายเป็นชมรมขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นนะคะเรียกว่าใช้ความรู้นะคะแล้วก็ประสบการณ์ส่วนบุคคลนะคะเข้ามาช่วยในการเผยแผ่ได้ค่ะThanks, Aj.Andre. And it depends on the propagator's context. And I think that I think you've probably answered that already, Aj.Andre. Yes, I elaborated a lot again นะคะก็คือขึ้นอยู่กับบริบทของนักเผยแผ่หรือว่าผู้เผยแผ่แต่ละท่านนะคะแล้วก็นำบริบทนะคะในชีวิตของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์ในการเผยแผ่ค่ะ And propagators can see differences between Western and Thai views. They can, which means you can if you try. And I love this. I love this. It's like contrast, right? Like compare and contrast in a way นะคะก็อย่างนักเผยแผ่ของเรานะคะทั้ง4ท่านเนี่ยท่านมองเห็นความแตกต่างระหว่างมุมมองของตะวันตกและไทยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยที่เป็นนักเผยแผ่มือใหม่หรือหน้าใหม่นะคะที่อยากจะมาชิมลางนะคะในการเผยแผ่ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนาะคือเราปฏิบัติแล้วเรารู้สึกดีนะอาจจะแนะนำบางหัวข้ออย่างเช่นมงคลชีวิต38ประการหรือว่าศีล5ใดๆก็แล้วแต่ให้กับเพื่อนชาวต่างชาติหรือชาวตะวันตกของเรานะคะเราก็ควรที่จะเรียนรู้จากนักเผยแผ่ทั้ง4ท่านนะคะคือลองดูซิว่ามุมมองแบบไทยๆของเรากับมุมมองของชาวตะวันตกเนี่ยหรือว่าเพื่อนต่างชาติอื่นๆเนี่ยมีมุมมองอะไรที่คิดเหมือนกันมีมุมมองอะไรที่คิดต่างกันนะคะให้เรารู้เขารู้เรานะคะเข้าใจทั้งตัวเราแล้วก็เข้าใจทั้งตัวเขาก็จะช่วยในการเผยแผ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะช่วยดับทุกข์ให้เขาเองนั่นเองนะคะดับทุกข์ทั้งเราดับทุกข์ทั้งเขาค่ะOkay. And propagators can see some differences among Western people. นะคะนอกจากนักเผยแผ่ที่ดีนะคะท่านจะเห็นความแตกต่างเนาะนะระหว่างมุมมองแบบไทยแบบตะวันตกนะแบบไทยแบบสากลแล้วเนี่ยนะคะท่านก็ยังสามารถมองเห็นความแตกต่างนะคะของความคิดความเชื่อในหมู่ชาวตะวันตกด้วยกันเองด้วยว่าชาวตะวันตกเขาก็มีความคิดที่หลากหลายกันไป Okay, and these are the current propagation models that overcome worldview differences. The propagators are roughly doing these things. Aj.Andre? ค่ะแล้วก็นี่เป็น models นะคะเป็นรูปแบบการเผยแผ่นะคะปัจจุบันนะคะที่สามารถเอาชนะหรือก้าวข้ามความแตกต่างในเรื่องของมุมมองของคนในโลกของเราได้มีอะไรบ้าง So the strategies begin by building trust and explaining yourself, your purpose, who you are. Aj.Andre? สามารถที่จะ
ดำเนินตามโมเดลนี้ได้เลยนะคะในเบื้องต้นขั้นแรกเลยนะคะก็คือต้องสร้างความเชื่อมั่นด้วยการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเอง and initially teach things that are practical and secular for most groups. หลังจากที่ได้สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะความมั่นใจระหว่างกันแล้วด้วยการเล่าเรื่องราวของตัวเรานั้นก็ให้สอนสิ่งที่นำไปปฏิบัติได้จริงนะคะแล้วก็สามารถที่จะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตทางโลกของพวกเขาได้นะคะอันนี้สำหรับโดยกลุ่มโดยทั่วๆไปนะคะที่เราไปสอนค่ะ and educate all students clearly how to meditate step by step. นะคะแล้วก็ให้ความรู้นักเรียนอย่างชัดเจนนะคะถึงวิธีการทำสมาธินะคะแบบเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ and explain the near-term benefits of meditation and realistic expectations. And when I say near-term, I just mean benefits they can expect soon, like during or the same week after meditating, and realistic expectations. It's like short term. Short term, yeah, but short term it sounds like it's temporary. I say near term as in it's going to happen soon. โอเค I see ค่ะแล้วก็ให้อธิบายถึงประโยชน์นะคะในระยะเวลาอันใกล้นะของการทำสมาธินะคะผลที่เขาจะได้รับเร็วๆนี้เลยนะคะรวมถึงความคาดหวังที่เป็นไปได้จริงที่จะได้จากการทำสมาธิค่ะ And realistic expectations means not expecting too much. For example, if someone doesn't understand what enlightenment is, they might think that they will become enlightened in a 2-week retreat. And if they're not enlightened, they might feel sad. Aj.Andre? นะคะรวมถึงอธิบายให้ผู้มานั่งสมาธิเข้าใจว่าต้องมี realistic expectations นะคะอย่างที่เกริ่นไปนะคะก็คือว่าอย่าคาดหวังอะไรที่มันอาจจะเกินจริงแล้วก็เร็วเกินไปแบบนั้นอย่างเช่นบางท่านอาจจะแบบว่าอยากบรรลุธรรมเลยอย่างรวดเร็วหรือว่าแก้ไขปัญหาอะไรในชีวิตได้อย่างรวดเร็วแบบเนี้ยก็ต้องชี้แจงด้วยว่าให้คาดหวังถึงสิ่งที่มันพอเป็นไปได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยค่ะ And then only teach the invisible Dhamma, so to speak, if the students accept the spiritual or have experienced good meditation. แล้วก็ให้สอนนะคะหัวข้อธรรมะที่เป็นหัวข้อธรรมะแบบละเอียดลึกซึ้งเนาะธรรมะละเอียดเนาะอย่างที่เราเข้าใจกันนะคะถ้าผู้ฟังหรือถ้านักเรียนเนี่ยเข้าใจและยอมรับคอนเซปต์ในเรื่องของจิตวิญญาณหรือว่าได้เคยมีประสบการณ์ที่ดีในการปฏิบัติธรรมมาแล้วเท่านั้นนะคือไม่ใช่ว่าจะไปสอนหัวข้อธรรมะละเอียดกับนักเรียนกลุ่มไหนก็ได้นะคะต้องเลือกเฉพาะกลุ่มที่เขามีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีมาก่อนแล้วก็เชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณอยู่แล้วค่ะ Okay, that's almost it. But I had a last section. How can Western worldviews for Dhamma propagators help? Western worldviews for Dhamma propagators is what you've been learning from episode 1 to episode 6. Let's just quickly go through them because we're mainly gonna do that next time. So understand what counts as secular for teaching diverse groups. Aj.Andre? โอเคให้เข้าใจนะคะว่าอะไรที่ถูกนับว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกเรื่องเกี่ยวกับทางโลกนะคะเพื่อนำไปสอนกับกลุ่มใหญ่ที่หลากหลายได้นะคะ Understand the language needed to talk with certain groups. ให้เข้าใจนะคะภาษาที่จำเป็นจะต้องนำไปใช้พูดนะคะกับกลุ่มบางกลุ่มหรือกลุ่มเฉพาะนะคะ And tailor your meditation explanation to match different groups. นะคะให้tailor เนาะเหมือนกับว่าให้วางรูปแบบเฉพาะเนี่ยนะคะของคำอธิบายเกี่ยวกับสมาธิเนี่ยให้เข้ากับกลุ่มที่แตกต่างหลากหลายนะคะคือเรียกว่าสอนสมาธิ
นะคะหรือมีคำอธิบายเกี่ยวกับสมาธิเนี่ยให้เหมาะกับแต่ละกลุ่มนั่นเองค่ะ Develop better Dhamma lessons for different groups. แล้วก็ให้พัฒนานะคะการสอนธรรมะที่ดีขึ้นนะคะที่เหมาะสมขึ้นสำหรับกลุ่มที่แตกต่างหลากหลาย So you can reach out more confidently to Christian, scientific, New Age groups, for example. นะคะแล้วก็เพื่อที่จะได้นะคะแผ่ขยายนะคะหรือไปถึงนะคะกลุ่มที่เป็นชาวคริสต์นะคะหรือว่าผู้ที่มีความคิดแบบแนวคิดวิทยาศาสตร์หรือว่ากลุ่ม New Age กลุ่มที่เชื่อทางจิตวิญญาณแบบทางเลือกแบบหลากหลายเนี่ยคือจะได้ไปถึงหลายๆกลุ่มนะคะจะได้ทำให้สมาธิเนี่ยเรียกว่าเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ในหลายๆกลุ่มจริงๆเราก็ต้องเข้าใจในแต่ละกลุ่มค่ะ So, and you can have more empathy when teaching Dhamma one-on-one. นะคะแล้วก็ให้มีความเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจนะคะเวลาสอนธรรมะนะคะแบบตัวต่อตัวค่ะ All right. And that's about all we have time for. But you can be connected and in tune with others. Yeah. As a teacher. แล้วก็เวลาที่เรานำข้อคิดหรือว่าสอนธรรมะเนี่ยไปให้กับชาวตะวันตกแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยนะคะก็ให้เรามีความเหมือนกับว่าเป็นผู้ที่เขารู้สึกว่าเชื่อมต่อกับเราได้เชื่อมโยงกับเราได้แล้วก็เข้าอกเข้าใจเป็นหนึ่งเดียวกับเขาเป็นทีมเดียวกันแบบนั้นค่ะ All right. So that's all we have time for today. It's been great having you here for Western Worldviews Part 7, Insights from Real Dhamma Propagators. I'm going to thank everyone in the audience for watching tonight, or this morning, I should say. But I really want to give a really big thank you to our propagators, our propagators here, Venerable Bryn, Venerable John, and Venerable Nick, and Upasika Ni. Thank you very much. And I rejoice in all of your the merit. You've helped us so much. This episode is literally not possible without them. So I give thanks. I invite everyone else to also say sadhu and give thanks to our teaching monks and Upasika as well. ค่ะอาจารย์อันเดรนะคะรวมถึงชัญญาเองด้วยก็อยากจะขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์หลวงพี่บุรินทร์นะคะพระอาจารย์หลวงพี่จรพระอาจารย์หลวงพี่นิกแล้วก็อุบาสิกาพี่นีมากๆเลยนะคะที่ได้สละเวลาแล้วก็ความรู้อันทรงคุณค่าและมีประโยชน์อย่างมหาศาลนะคะให้กับอาจารย์อันเดรแล้วก็อาจารย์อันเดรได้มาถ่ายทอดให้พวกเราฟังนะคะเพื่อที่พวกเราก็จะได้มีแนวทางในการพูดคุยนะคะในการนำเสนอนะคะธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งก็เป็นทางแก้ปัญหานะคะดับทุกข์ให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ในหลายๆรูปแบบด้วยกันนะคะเราจะได้รู้วิธีที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไปพร้อมๆกับที่เราช่วยเหลือตัวเองเนี่ยให้พ้นจากทุกข์ได้ด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ All right. And nearly at the end of the show, so I just want to say pop back next time for the final part 8. It's going to be a big summary of propagation to different Western worldviews. So, Ajahn Chanya, are you happy to finish the session and invite everyone to have a photo shoot with many hearts or thumbs up? Definitely, Kaja Andre, thank you so much for like set aside your time. You set aside your time to interview our teaching monks and upasika and compiled all of the knowledge and put all of the knowledge beautifully into the presentation for all of us. I really deeply appreciate your work and your kindness.very much ขอบคุณนะคะ Oh, thank you very much, Ajahn Chanya. I appreciate your kindness and your ability to translate. All right, are we ready? Yep, I did my best. โอเคทุกท่านคะขออนุญาตเชิญชวนนะคะให้ทุกท่านเปิดกล้องนะคะแล้วก็เราก็มาถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันเนาะนะคะเพราะว่านี่ก็เป็น EP
ใกล้จบแล้วเนาะของคลาสของเรานะคะเราก็จะได้มีภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันเอาไว้ระลึกนึกถึงปลื้มๆนะคะโอเควันนี้เราก็เช่นเคยค่ะมินิฮาร์ทนะคะปิ้งโอเคแล้วเดี๋ยวจะนับนะคะ10 วินะคะให้ทุกท่านยิ้มกว้างมีความสุขนะคะส่งมินิฮาร์ทให้กับอาจารย์อันเดรแล้วก็รวมถึงหลวงพี่ของเราแล้วก็พี่อุบาสิกาของเราด้วยนะคะที่ทำหน้าที่เป็นแสงสว่างให้กับชาวโลกค่ะโอเค ready นะนับแล้วนะคะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ยิ้มค่ะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเคค่ะ Okay. Have a good day, and see you next time. เจอกัน Bye bye. ครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย